จบไปแล้วนะสำหรับทัวร์สถานีคลื่นนะครับหาดบางแสนนะฮะอะไรบ้างก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทัวร์ขึ้นวิทยุนะวิทยุนะฮะก็ที่สุดท้ายแล้วครับเจอกันที่3 วัน 2 คืนครับผม ชี้ด้วยชี้ด้วยครับแล้วเจอกัน